สมองของคุณคือเครื่องมือสร้างสรรค์ที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล มันคือก้อนไขมันหนัก 1.4 กิโลกรัมที่ฝังตัวอยู่ใต้กะโหลกของคุณ และเมื่อคุณได้เรียนรู้ที่จะเป็นนายของอุปกรณ์อันแสนมหัศจรรย์นี้ คุณจะพบว่าตัวเองมีรายได้เพิ่มขึ้น มีความสัมพันธ์กับคนรอบข้างดีขึ้น มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานรวดเร็วขึ้น ปล่อยวางได้ดีขึ้น สมหวังในความรัก มีครอบครัวที่อบอุ่น มีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข และได้มาในสิ่งที่ปรารถนาอย่างรวดเร็วจนตัวเองต้องตกใจ ทุกๆความลับของชีวิต และทุกๆทางออกของปัญหา มีซ่อนอยู่แล้วในสมองอันปราดเปรื่องของคุณเอง หนังสือเล่มนี้เป็นเพียงกุญแจดอกใหญ่ที่จะไขเอาประสิทธิภาพสูงสุดในสมองของคุณออกมาใช้ เพื่อเปลี่ยนชีวิตและโชคชะตาของคุณไปตลอดกาล สวัสดีครับคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key Story หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่ากรรมตามสมองเขียนโดยคุณขุนเขาสินธุเสนโชคชะตาคุณจะเปลี่ยนทันทีเมื่อคุณรู้วิธีเปลี่ยนสมองของตัวเองคนเราไม่รู้จักสมองและจิตใจของตัวเองดีพอสิ่งใดที่เราไม่รู้สิ่งนั้นเราจะควบคุมไม่ได้และสิ่งใดที่เราควบคุมไม่ได้สิ่งนั้นย่อมมีอำนาจเหนือเรา พลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง วันนี้ทุกคนมีพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอยู่ในตัว เพราะสมองและจิตใจของเรามีพลังมหาศาลไร้ขีดจำกัด แต่ทว่าพวกเราส่วนใหญ่กลับขาดความรับผิดชอบ ความหมายก็คือพวกเรามีสมองแต่ไม่เคยสนใจจะศึกษาว่ามันทำงานอย่างไร พวกเรามีจิตใจแต่ก็ไม่เคยใยดีที่จะดูแลมัน แทนที่พวกเราจะเป็นฝ่ายใช้พลังมหาศาลที่ไร้ขีดจำกัดนี้สร้างสรรค์ความสุขและความสำเร็จกลับถูกมันใช้สร้างความโลภความโกรธความหลงและความทุกข์หนำซ้ำยังส่งต่อพิษร้ายเหล่านี้ให้เพื่อนมนุษย์และโลกของเราต้องตกอยู่ในสภาพโกลาหลและร้อนรุ่มอย่างทุกวันนี้สมองและจิตใจคือไม้กายสิทธิ์ที่สามารถบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณได้ ถ้าคุณรู้จักใช้และบริหารมันอย่างถูกวิธี คุณพร้อมจะเรียนรู้วิธีเปลี่ยนสมองของตัวเองกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว พวกเรามาเรียนรู้ศาสตร์แห่งการปั้นแต่งสมองและเปลี่ยนโชคชะตาไปด้วยกัน โครงสร้างทุกส่วนและเส้นประสาทในสมองทุกเส้นสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาตามความคิดคำพูดและการกระทำของเราเอง นอกจากนั้นสิ่งที่เราได้เห็นได้ยินได้ชิมได้กลิ่นและได้สัมผัสรวมถึงสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเราล้วนมีส่วนสำคัญในการเปลี่ยนแปลงของสมองเราทั้งนั้นสมองคือเครื่องมือสำคัญที่สุด ที่คอยออกแบบชีวิตและกำหนดโชคชะตาของเรา แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือความจริงที่ว่าทุกๆความคิดทุกๆคำพูดและทุกๆการกระทำก็ล้วนมีส่วนสำคัญในการกำหนดโครงสร้างของสมองเราด้วยเช่นกันเนื้อสมองของเรานั้นมีความยืดหยุ่นไม่ต่างจากเนยแข็งหรือดินน้ำมันดังนั้นมันจึงถูกปั้นได้อย่างง่ายดายมนุษย์ทุกคนเป็นสถาปนิกของสมอง เป็นผู้ปั้นแต่งและเป็นผู้สร้างชะตากรรมของตัวเองอย่างแท้จริงสมองของเราทุกคนปรับเปลี่ยนสภาพไปตามการใช้งานและพฤติกรรมของเจ้าของสมองสมองของคนติดกัญชาจะมีเส้นประสาทน้อยกว่าปกติเนื่องจากการสูบกัญชาทำลายระบบประสาทของเขาไปสมองส่วนที่ใช้ควบคุมนิ้วทั้ง10ของนักเปียโนและมือกีตาร์ ก็มีขนาดใหญ่กว่าคนปกติอย่างเห็นได้ชัด นอกจากนั้นนักวิจัยยังพบว่าหนูทดลองจะมีเส้นประสาทในสมองซับซ้อนถ้ามันต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากเต็มไปด้วยปัญหาและอุปสรรคเพราะการที่หนูเหล่านั้นต้องคิดอยู่ตลอดเวลาเป็นตัวกระตุ้นให้สมองของพวกมันมีการเชื่อมโยงมากกว่าสมองของหนูที่อยู่สบายๆสมองของหนูเป็นเช่นใด สมองของคนก็เป็นเช่นนั้น เมื่อเราตระหนักถึงความมหัศจรรย์ของสมองที่มีมากถึงเพียงนี้แล้ว เราจะยังคิด
ยังพูดและทำในสิ่งที่พาเราตกต่ำลงอีกหรือเปล่าการคิดร้ายคิดลบและคิดสกปรกต่อผู้อื่นจะส่งผลให้สมองของเราเต็มไปด้วยเรื่องร้ายและเรื่องลบซึ่งทำให้เราไม่มีความสุขทั้งในปัจจุบันและอนาคตการคิดร้ายกับคนอื่นจะทำให้ร่างกายเราหลั่งสารพิษออกมาและถ้าเราคิดร้ายบ่อยๆเราก็จะเครียดจะทุกข์จะปวดหัวจนทำให้ตัวเองต้องป่วยได้เวลาที่เรานึกเกลียดใครคนที่ได้รับผลเสียทันทีก็คือตัวเราเพราะสารพิษต่างๆและสารเคมีแห่งความเครียดที่เรียกว่าคอร์ติซอลจะหลั่งไหลออกมามากมายในสมองของเราเองมันจึงทำให้เราทุกข์ตรงกันข้ามเวลาที่เรานึกให้อภัยใครคนที่โชคดีทันทีก็คือตัวเราเพราะสารเคมีแห่งความสุขที่เรียกว่าเอนโดรฟินและเซโรโทนินจะหลั่งไหลออกมามากมายในสมองของเราเองมันจะทำให้เรามีความสุขแอนดรูว์นิวเบิร์กนักประสาทวิทยาชาวอเมริกันกล่าวเอาไว้ว่าเมื่อคุณคิดถึงอะไรมากๆทำอะไรมากๆหรือเชื่อมั่นอะไรมากๆสมองของคุณก็จะยิ่งกลายเป็นสิ่งนั้นมากขึ้นเพราะกฎเหล็กของสมองมีอยู่2ข้อคือเส้นประสาทส่วนใดทำงานร่วมกันส่วนนั้นจะพัฒนาจนแข็งแกร่งไปด้วยกันเส้นประสาทส่วนใดไม่ถูกใช้งานส่วนนั้นจะค่อยๆตายไปช้าๆด้วยเหตุนี้เองเมื่อความคิดบวกรวมกับคำพูดและการกระทำมันก็จะยิ่งส่งผลต่อสมองและชะตาชีวิตของเรามากขึ้นซึ่งนั่นก็หมายความว่าหากเราคิดดีเส้นประสาทที่เกี่ยวข้องกับสิ่งดีๆก็จะเชื่อมโยงต่อกันจนแข็งแกร่งอย่างรวดเร็วทำให้เส้นประสาทที่เกี่ยวข้องกับความคิดแย่ๆตายลงอย่างช้าๆแต่หากเราคิดร้ายนอกจากสมองและร่างกายจะหลั่งสารพิษออกมาระรานตัวเราเองแล้วเรายังส่งผ่านสารพิษนั้นไปสู่สิ่งแวดล้อมและคนอื่นด้วยถ้าลองสังเกตดู ให้ดีจะพบว่าคนขี้กังวลจะขี้กังวลอยู่ตลอดแม้แต่เรื่องที่ไม่น่ากังวลคนขี้หงุดหงิดก็จะขี้หงุดหงิดตลอดแม้แต่เรื่องที่ไม่น่าหงุดหงิดและคนที่เป็นโรคอมทุกข์ก็มักหาเรื่องให้ตัวเองทุกข์จนได้แม้ว่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นก็ตามแทนที่จะมีความสุขที่ถูกหวยแต่กลับเป็นทุกข์เพราะกลัวว่าจะมีคนมาขโมยเงินวิตกกังวลว่าโจรจะขึ้นบ้านหรือรู้สึกเศร้าใจว่าน่าจะถูกรางวัลที่ใหญ่กว่านี้ในทางตรงกันข้ามคนที่มีความสุขง่ายก็ดูเหมือนจะพบความสุขอยู่เสมอแม้จะต้องเจอกับสถานการณ์ที่เลวร้ายก็ตามแทนที่จะเป็นทุกข์เพราะบ้านถูกไฟไหม้แต่กลับยังยิ้มได้เพราะรู้สึกว่าอย่างน้อยตัวเองก็รอดตายหรือถึงแม้ว่าจะโดนโจรปล้นทรัพย์แต่ก็ไม่นั่งร้องไห้ฟูมฟายเพราะคิดว่าตัวเองโชคดีเหลือเกินที่ไม่ถูกทำร้ายร่างกายความจริงนี้สอนให้รู้ว่าพวกเขามีสมองแห่งความสุขซึ่งเต็มไปด้วยเส้นประสาทที่เกี่ยวข้องกับการใช้ปัญญาการมองโลกในแง่ดีการมีทัศนคติเชิงบวกและการมองเห็นโอกาสในทุกวิกฤตพวกเขาจึงสามารถคิดสามารถพูดและทำอย่างผู้ชนะได้ในทุกสถานการณ์ในทางตรงกันข้ามกลุ่มคนที่มีสมองแห่งความเสื่อมซึ่งเต็มไปด้วยเส้นประสาทที่พร้อมจะทำงานเพื่อจุดความคิดที่ดึงชีวิตให้ตกต่ำพวกเขาจะมองโลกในแง่ลบถูกกระทบได้ด้วยเรื่องไร้สาระมีทัศนคติของผู้แพ้ที่ทำให้ตัวเองและคนอื่นรู้สึกย่ำแย่ได้แม้ว่าทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดีพวกเขาก็ยังมองเห็นวิกฤตในทุกโอกาสชีวิตของพวกเขาจึงดูเหมือนจะผิดพลาดอยู่เสมอดังนั้นการตามหาความสำเร็จและความสุขก็ยังไม่สำคัญเท่ากับการลงมือสร้างสมองแห่งความสำเร็จและความสุขเพราะหากเรามีสมองแห่งความสำเร็จและความสุขไม่ว่าเราจะเจอกับอะไรไม่ว่าสถานการณ์รอบข้างจะเลวร้ายแค่ไหนเราก็จะมีความสงบสุขมากกว่าความทุกข์ทรมานเนื่องจากสมองของเราจะหาทางสร้างสิ่งต่างๆภายนอกให้เราเห็นตามสิ่งที่เราเป็นอยู่ภายในเสมอคนเรามักพร่ำบ่นว่า
สิ่งต่างๆรอบตัวนั้นช่างไม่ได้อย่างใจ มีลูก ลูกก็ไม่เชื่อฟัง มีแฟนก็ไม่เข้าท่า มีสามีก็นิสัยแย่ มีภรรยาก็ไม่เอาไหน หัวหน้าก็ไม่ดี ลูกน้องก็ไม่ได้เรื่อง เพื่อนร่วมงานก็ไม่ถูกใจและอื่นๆอีกมากมาย ปัญหาเหล่านี้แท้จริงแล้วไม่ได้อยู่ที่คนอื่น แต่มันอยู่ที่เรา มันอยู่ข้างในของเราเอง คนที่เป็นแบบนี้ต่อให้สามารถเปลี่ยนบางสิ่งให้เป็นอย่างที่ต้องการได้ สุดท้ายก็จะมีบางอย่างที่ทำให้จิตใจของพวกเขาไม่สงบอยู่ดี คนที่เป็นแบบนี้นั้น หากยังไม่เริ่มเปลี่ยนแปลงแก้ไข ยังไม่รีบออกแบบสมองให้ดีเสียก่อน โอกาสที่พวกเขาจะรู้สึกเจ็บปวดทรมานจากความทุกข์ก็จะมีมากขึ้น คนที่มีจิตใจขุ่นมัวและสมองชั่วร้าย จะไม่มีทางมีความสุข สมองคืออวัยวะที่ซับซ้อนและมหัศจรรย์ที่สุดในจักรวาลที่มนุษย์รู้จัก สมองเป็นอวัยวะเดียวในร่างกายที่ไม่อาจผ่าตัดเปลี่ยนกับคนอื่นได้ และสมองก็ไม่มีของเทียม เพราะฉะนั้นจงดูแลมันให้ดี มนุษย์ทุกคนมีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงสมองและเส้นประสาท โดยความคิด ด้วยคำพูดและด้วยการกระทำของตัวเอง ลองถามตัวเองดูว่าทำไมบางครั้ง การขัดใจหรือฝืนใจตัวเองถึงเป็นเรื่องยากเย็น บางครั้งที่เราตั้งใจอยากจะลดน้ำหนักแต่ก็ทำไม่สำเร็จ บางครั้งเราสัญญากับตัวเองว่าจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ จะเลิกนอนตื่นสาย จะเลิกขี้เกียจ เลิกเหล้าหรือเลิกบุหรี่ เลิกเล่นการพนันหรือตั้งใจจะเปลี่ยนพฤติกรรมอันไม่พึงประสงค์อย่างอื่น แต่ก็กลับล้มเหลวไม่เป็นท่าภายในเวลาไม่กี่วัน หลายครั้งที่เราก็รู้ว่าอะไรทำให้เราทุกข์ แต่เราก็ควบคุมความคิดและพฤติกรรมของตัวเองไม่ได้ นั่นก็เป็นเพราะว่า สมองของมนุษย์มีหลักการพัฒนาและเจริญเติบโตจากภายในไปสู่ภายนอก โดยส่วนภายในสุดทำหน้าที่ควบคุมสิ่งสำคัญที่สุดต่อชีวิต จากนั้นอะไรที่สำคัญน้อยกว่าก็จะถูกพัฒนาตามมาทีหลัง ก้านสมองคือส่วนภายในสุดของสมอง เป็นส่วนที่จำเป็นต่อการหายใจ การเต้นของหัวใจ การย่อยอาหารและการปรับอุณหภูมิของร่างกายเป็นต้น ถัดมาคือส่วนที่เกี่ยวข้องกับสัญชาตญาณในการดำรงชีวิต เช่นความหิว การขับถ่าย ความง่วง การรักษาพลังงาน ซึ่งอาจสำคัญน้อยกว่าการเต้นของหัวใจแต่ก็นับว่าสำคัญมากต่อการดำรงชีวิต สมองชั้นต่อมาคือ สมองส่วนกลางซึ่งเป็นที่อยู่ของจิตใต้สำนึก สมองชั้นนี้จะทำงานเกี่ยวกับอารมณ์ การเอาตัวรอดและการสืบพันธุ์ เช่น ความโกรธ ความกลัว ความทรงจำที่ฝังใจ การปกป้องตัวเอง ความต้องการทางเพศและความรัก ชั้นสุดท้ายคือสมองชั้นนอกสุด มันคือชั้นของทักษะการคิดสูง ซึ่งมีแต่มนุษย์เท่านั้นที่สามารถพัฒนาสมองชั้นนี้ได้ เช่น การวางแผน การยับยั้งชั่งใจ การคิดโดยใช้เหตุผล การจินตนาการเป็นต้น สมองชั้นสุดท้ายนี่เองที่ทำให้มนุษย์แตกต่าง ทำให้มนุษย์มีความฉลาดและมีอำนาจเหนือกว่าสัตว์ชนิดอื่นทั้งหมดบนโลกใบนี้ ยิ่งสมองอยู่ลึกมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งควบคุมได้ยากมากขึ้นเท่านั้น จึงไม่แปลกที่ส่วนก้านสมองซึ่งอยู่ลึกที่สุดจึงควบคุมไม่ได้เลย เพราะธรรมชาติไม่อยากให้เราลืมหายใจ หรือลืมหดกระเพาะเพื่อย่อยอาหารนั่นเอง ส่วนที่น่าสนใจที่สุดคือสมองส่วนกลาง ซึ่งเป็นส่วนของอารมณ์ความรู้สึกและจิตใต้สำนึก ความคิดที่อยากจะทำให้ตัวเองดีขึ้นอยู่ในสมองส่วนนอก หรือสมองชั้นนอกสุด แต่อารมณ์ความรู้สึกที่ไม่อยากจะทำอยู่ในสมองชั้นกลาง มันจึงทำให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล การขัดใจและฝืนใจเป็นอารมณ์ความรู้สึก มันจึงเป็นเรื่องที่ทำได้ยากเย็น อันที่จริง สมองส่วนนอกสุดของเรามีน้ำหนักคิดเป็น 85% ของสมองทั้งหมด ดังนั้น หากเราตั้งใจฝึกฝนสมองส่วนนอกจริงๆ มันก็จะมีอำนาจเหนือสมองส่วนในได้ทั้งหมด และสามารถใช้เป็นเครื่องมืออันทรงพลัง ในการสร้างสรรค์ชีวิตในแบบที่เราปรารถนาได้ ในการเอาชนะใจตัวเอง
อาวุธลับที่สำคัญที่สุดของสมองชั้นนอกก็คือสติ ถ้ามีสติเสียอย่างอารมณ์หรือความหลงผิดใดๆก็ครอบงำเราไม่ได้ เพราะเราจะรู้ตัวอยู่เสมอ มีแต่มนุษย์เท่านั้นที่สามารถพัฒนาสติได้ มนุษย์เป็นสัตว์ชนิดเดียวที่สามารถพิจารณาถึงการดำรงอยู่ของความคิดตนเองได้ เราจึงสามารถเลือกได้ว่าจะระงับอารมณ์ต่างๆที่เข้ามา หรือแค่สังเกตการดำรงอยู่ของมันแล้วก็ปล่อยมันผ่านไป ทุกๆอารมณ์ที่เข้ามาอาศัยอยู่ในจิตก็ไม่ต่างจากสิ่งมีชีวิตทั่วไป คือมันมีอายุขัยของมันเอง ซึ่งหากเราฝึกตัวเองจนแข็งแกร่งพอที่จะรอโดยไม่หวั่นไหว ไม่นานอารมณ์ต่างๆก็จะตายหรือย้ายออกจากจิตเราไปเอง เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นก็ย่อมตั้งอยู่และดับไปตามกฎของจักรวาล อารมณ์ไม่ใช่สิ่งเลวร้าย แต่สิ่งเลวร้ายคือการเป็นทาสของอารมณ์ สมองของมนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาให้ใช้อารมณ์เหนือเหตุผล แต่การฝึกสติเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดในการบริหารอารมณ์และเอาชนะตัวเอง การฝึกสติสามารถทำได้ด้วยการฝึกสมาธิทุกวัน การฝึกสมาธิจะทำให้เรารู้สึกตัวและมีสติอยู่เสมอ ไม่จำเป็นต้องทำนาน แต่ให้ทำบ่อยๆ และทำจนเป็นนิสัย ทำจนสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาที่สะดวกและปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิ การออกกำลังกาย การพัฒนาสติ การเอาชนะใจตัวเอง การออกแบบสมองและการฝึกจิตล้วนต้องอาศัยการทำอย่างสม่ำเสมอทั้งสิ้น ความคิดเป็นเพียงขบวนพาเหรดและขบวนรถไฟที่วิ่งผ่านมาแล้วก็ผ่านไปในสมองของเรา หากเราไม่หลงเดินตามขบวนพาเหรดหรือขบวนรถไฟเหล่านั้น ความคิดก็จะทำอันตรายเราไม่ได้เลย และหากเราเผลอหลงไปเราก็สามารถเลือกที่จะเดินออกมาได้ ยิ่งเราหลงบ่อย ก็จะยิ่งรู้ตัวว่าหลง การรู้ตัวว่าหลง และเดินออกมาได้บ่อยๆ ก็ถือเป็นการฝึกสติที่ดี ถ้าอยากเปลี่ยนสมองก็ต้องเริ่มลงมือทำ ไม่ใช่เอาแต่ฝึกปรือด้วยการนั่งคิดอย่างเดียว คนเรามักมองข้ามการเสพติดพฤติกรรมที่ทำร้ายสมองและทำลายชีวิตของตัวเอง โดยทั่วไปแล้วคนเราสามารถเสพติดได้ตั้งแต่ละคร เกม มือถือ ทีวี อินเทอร์เน็ต การเที่ยวกลางคืน การช้อปปิ้ง การกินของที่ไม่ดีต่อสุขภาพ การผัดวันประกันพรุ่งและการนอนดึกเป็นต้น การเสพติดที่ร้ายกาจที่สุดคือ การเสพติดอารมณ์หรือความคิดลบ ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ ความเครียด ความหงุดหงิด ความเสียใจ และความกังวลใจที่มากเกินความจำเป็น การเสพติดพฤติกรรมทั้งหมดนี้เราเรียกมันว่านิสัยนั่นเอง ซึ่งนิสัยที่ติดตัวมานานมันจะทำให้แก้ยาก และนิสัยที่แก้ยากนี่เองที่เป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของเรา หลายคนชอบบ่นว่าตัวเองไม่มีวินัย จึงไม่สามารถทำอะไรได้สำเร็จ แท้จริงแล้ว คนทุกคนมีวินัยในตัวเองอย่างล้นเหลือ คนสูบบุหรี่สามารถบังคับตัวเองสูบบุหรี่ได้ทุกวัน คนติดการพนันสามารถทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองเล่นพนันต่อได้ คนขี้เกียจสามารถกดปิดนาฬิกาปลุกได้ทุกเช้าไม่เคยขาด คนทุกคนมีวินัยชั้นดีแต่เราใช้มันในทางที่ผิด การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนและได้ผลจริงต้องเริ่มต้นจากความอยากเปลี่ยนแปลง ดังนั้นขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุดในการเปลี่ยนนิสัยคือ การสร้างความต้องการที่จะเปลี่ยนนิสัยให้มากพอ เราต้องบอกสมองให้ได้อย่างชัดเจนว่า สิ่งที่อยากจะเปลี่ยนนั้นมันดีอย่างไร หากสมองรู้ชัดว่าสิ่งนั้นดีจริง มีประโยชน์จริง และสามารถสร้างความสุขให้กับชีวิตได้จริงๆ ทุกอย่างจะกลายเป็นเรื่องง่ายในทันที การที่หลายคนไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้สำเร็จ ไม่ใช่พวกเขาตั้งใจหรือพยายามไม่มากพอ แต่พวกเขาไม่ทราบหลักการทำงานของสมอง สมองต้องการเป้าหมายก่อนวิธีการเสมอ ยิ่งเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนและสำคัญมากเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะทำสำเร็จก็ยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้น จริงๆแล้วสิ่งเสพติดบนโลกใบนี้มีอยู่ชนิดเดียว
นั่นก็คือสารความสุขในสมองของเรานี่เอง ตัวหลักๆชื่อว่าโดพามีน เอนโดรฟิน และเซโรโทนิน ไม่ว่าจะเป็นการติดนิสัยหรือสารเสพติดชนิดใด เราติดสิ่งนั้นหรือนิสัยนั้นๆ เพราะจิตใจของเราถูกผลักดันด้วยระบบเส้นทางในสมองที่เรียกว่าเส้นทางแห่งรางวัล เส้นทางแห่งรางวัลมีไว้ใช้สร้างนิสัย โดยมันจะจดจำพฤติกรรมต่างๆที่เราทำแล้วเกิดความสุขเอาไว้ ไม่ว่าพฤติกรรมเล็กน้อย เพียงแค่การแปลงฟันแล้วรู้สึกดี การกลับบ้านมาเพื่อเปิดทีวีดูละครเรื่องหนึ่งแล้วรู้สึกหายเครียด ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงนิสัยที่ยั่งยืนและได้ผลที่สุด คือการออกแบบสมองให้หลั่งสารความสุข ซึ่งหมายความว่าเราจะไม่มีทางเปลี่ยนนิสัยได้อย่างถาวร หากเรายังมีความสุขมากกว่าความทุกข์จากการเสพนิสัยเก่าๆ ฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนความสุขจากนิสัยที่กำลังทำลายชีวิต เป็นความสุขจากนิสัยอื่นที่สร้างสรรค์แทน หากเราตั้งใจฝึกฝนนิสัยที่สร้างสรรค์อย่างสม่ำเสมอ ไม่นานนิสัยใหม่ๆที่ดีจะกลายมาเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายดายโดยไม่ต้องใช้ความพยายาม ตัวอย่างของนิสัยที่ทำได้ง่ายโดยไม่ต้องใช้ความพยายามที่ทุกคนมีเหมือนกันคือ นิสัยการแปลงฟันหลังตื่นนอน การมีสติรู้ตัวจะช่วยให้เราตัดสินใจทำอะไรจากสิ่งที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น สมองของเราเป็นอวัยวะที่ถูกสร้างมาให้รักษาพลังงาน ฉะนั้นอะไรก็ตามที่ดูมากไป เยอะไปและยากไป มักจะทำให้มันยอมแพ้ก่อนเวลาอันสมควรเสมอ ฉะนั้นเคล็ดลับก็คือให้หลอกสมอง ในเมื่อสมองไม่ชอบอะไรที่ยากไปมากไปและเยอะไป เราก็ต้องหลอกสมองโดยการเปลี่ยนทีละเล็กทีละน้อยแต่ให้เปลี่ยนทุกๆวัน ถึงแม้ว่าจะสะดุดบ้างล้มบ้างหรือช้าบ้าง แต่ตราบใดที่เรารู้ว่าจุดหมายอยู่ที่ไหน และตราบใดที่เราไม่หยุดเดิน เราก็จะไปถึงเส้นชัยได้ในที่สุด และนั่นคือนิยามของคำว่าสำเร็จที่แท้จริง เมื่อใดที่เกิดความพลั้งพลาด หนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้เราไม่อาจเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่อาจแก้ไขนิสัยและไม่อาจเลิกจากสิ่งเสพติดชนิดต่างๆได้ คือการตีโพยตีพาย ความโกรธเคืองและความท้อแท้เวลาทำผิดพลาด ดังนั้นเมื่อใดที่เกิดความพลั้งพลาด ขอให้จำเอาไว้ว่า อย่าตีโพยตีพาย อย่าโกรธเคืองและอย่าท้อแท้ แต่ให้ใช้อดีตเป็นบทเรียนและเริ่มเดินหน้าต่อไปอย่างมุ่งมั่น อย่าไปกลัวความล้มเหลว อย่ากลัวปัญหา อย่ากลัวอุปสรรคและความยากลำบาก เพราะมันจะทำให้สมองของเราปราดเปรื่องล้ำเลิศ มันจะทำให้สมองของเรามีเส้นประสาทมากกว่าคนอื่น หากเราหมั่นฝึกสติ เพื่อสร้างสมองแห่งความสุขและความสำเร็จอยู่เสมอ เราก็จะทุกข์น้อยลงเรื่อยๆ แก้ปัญหาเก่งขึ้นเรื่อยๆ และฟื้นตัวจากความเจ็บปวดต่างๆ ได้เร็วขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีใครเคยบอกว่าการพัฒนาตัวเองเป็นเรื่องง่าย แต่สิ่งที่ทุกคนบอกก็คือ ผลของมันจะคุ้มค่าอย่างแน่นอน หนึ่งในความเข้าใจผิดที่ร้ายแรงที่สุดของคนเราก็คือ การที่เราคิดว่า เรารับรู้สิ่งต่างๆจากโลกภายนอก แท้จริงแล้วไม่ว่าจะเป็นการมองเห็น การได้ยิน การได้กลิ่นและการสัมผัส เป็นผลพวงมาจากการสังเคราะห์ของเส้นประสาทในสมอง เพื่อให้จิตของเรารับรู้เท่านั้น ปัจจัยภายนอกมีหน้าที่เพียงเพื่อกระตุ้นประสาทสัมผัสของร่างกายทำให้มีการสร้างความรู้สึกภายในขึ้นมาในสมอง เพื่อให้จิตรับรู้และประมวลผล เราคิดว่าเรารับรู้สิ่งต่างๆบนโลกนี้อย่างที่มันเป็น แต่จริงๆแล้วเรารับรู้สิ่งต่างๆอย่างที่เราเป็นต่างหาก ซึ่งหมายความว่า ธนบัตร1ใบ รถ1คัน หนังสือ1เล่มหรือคน1คนจะเป็นยังไงนั้น มันขึ้นอยู่กับว่า สมองของเราเองมีความจำ มีความคิดและมีความรู้สึกต่อสิ่งเหล่านั้นอย่างไร มันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเงินก้อนเดียวกัน หรือใบหน้าของคนคนเดียวกัน สามารถทำให้เกิดความรู้สึกที่แตกต่างกันในแต่ละคนได้ ดังนั้นสิ่งที่เรารับรู้จากโลกภายนอก กับสิ่งที่สมองของเราจินตนาการขึ้นมาเองจึงเป็นสิ่งเดียวกัน
การใช้จินตนาการคือการสร้างโลกอีกใบขึ้นมาในใจก่อนที่มันจะกลายเป็นความจริงและคนที่รู้จักใช้จินตนาการอย่างถูกต้องจะมีความสุขและประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่เขาปรารถนาอัลเบิร์ตไอน์สไตน์กล่าวเอาไว้ว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ฮิวแลเบลล็อกกล่าวเอาไว้ว่าของขวัญล้ำค่าที่สุดที่คุณได้รับจากธรรมชาติก็คือจินตนาการของคุณนั่นเองการจินตนาการจะเปลี่ยนแปลงได้แค่สิ่งที่อยู่ในตัวเราเท่านั้นถ้าเราต้องการปัจจัยภายนอกอย่างเงินทองและความสำเร็จเราจำเป็นต้องลงมือทำไปพร้อมๆกันการที่เราจะไปสู่เป้าหมายที่เรียกว่าความสำเร็จต้องอาศัยทั้งจินตนาการและการฝึกฝนควบคู่กันไปเปรียบได้กับการเดินด้วยขาทั้งสองข้างที่จะพาเราก้าวไปได้อย่างมั่นคงเหมือนอย่างพี่น้องตระกูลไรท์ที่ฝันอยากเห็นมนุษย์บินได้ก็ต้องพยายามเฟ้นหาทางประดิษฐ์สิ่งที่จะช่วยให้มนุษย์บินได้จึงจะทำให้จินตนาการเป็นความจริงขึ้นมาได้เราผู้นำและคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนล้วนเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์การมีวิสัยทัศน์คือความสามารถในการมองเห็นได้ไกลกว่ามองเห็นได้กว้างกว่าและมองเห็นได้ชัดเจนกว่าคนอื่นซึ่งการมองเห็นที่ว่านี้คือการมองเห็นในจินตนาการนั่นเองพวกเขารู้จักใช้เครื่องมือที่เรียกว่าจินตนาการเพื่อนึกถึงอนาคตในแบบที่ต้องการสร้างภาพของสิ่งแวดล้อมที่พวกเขาปรารถนาแก้ปัญหาล่วงหน้าในความคิดและหมั่นจินตนาการถึงความสำเร็จที่มุ่งหวังจนมันเกิดเป็นภาพที่ชัดเจนและกว้างไกลกว่าคนอื่นเสมอจินตนาการทำงานเหมือนกล้ามเนื้อยิ่งคุณใช้มันมากเท่าไหร่มันก็จะยิ่งแข็งแรงมากขึ้นเท่านั้นอยู่ที่คุณจะเลือกใช้จินตนาการส่วนไหนในแต่ละวันส่วนที่ทำให้คุณล้มเหลวและเป็นทุกข์หรือส่วนที่ช่วยให้คุณมีความสุขและประสบความสำเร็จหากคุณเลือกที่จะใช้ในส่วนที่ช่วยให้คุณมีความสุขความสำเร็จจากนี้ไปทุกเช้าที่ตื่นและทุกคืนก่อนเข้านอนคุณต้องฝึกจินตนาการภาพตัวเองในลักษณะที่คุณต้องการจะเป็นตัวอย่างเช่นหากคุณต้องการผอมก็ให้จินตนาการภาพตัวเองในหุ่นที่ผอมเพรียวหลับตานึกภาพในสมองว่าตัวเองกำลังยืนส่องกระจกและยิ้มอย่างภาคภูมิใจกับรูปร่างที่เป็นดังต้องการหรือถ้าหากคุณต้องการเป็นคนที่มีคนรักและชื่นชมก็ให้จินตนาการภาพตัวเองว่าได้รับคำชื่นชมและได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างสร้างภาพคนรอบข้างและบรรยากาศทุกอย่างให้ชัดเจนในจินตนาการยิ่งภาพที่คุณเห็นในใจชัดเจนมากเท่าไหร่ภาพแห่งความเป็นจริงก็จะมาถึงได้อย่างรวดเร็วและตรงตามความปรารถนามากขึ้นเท่านั้นเพราะนี่มันคือกฎสากลของจิตใจและจักรวาลภาพในจินตนาการที่ชัดเจนจะช่วยให้ร่างกายมีเป้าหมายในการเปลี่ยนแปลงภาพในจินตนาการที่ชัดเจนจะทำให้จิตไม่ไขว้เขวจนกว่าจะทำทุกอย่างได้บรรลุผลมันจะทำให้เราเกิดความตั้งใจที่จะสร้างสรรค์ให้สิ่งที่อยู่ในจินตนาการมีความสอดคล้องกับสิ่งที่เห็นในความจริงอย่าย่อขนาดความฝันในอนาคตให้เล็กเท่าตัวตนในปัจจุบันแต่จงสร้างตัวตนในปัจจุบันให้ยิ่งใหญ่คู่ควรกับความฝันในอนาคตวิธีที่ดีที่สุดในการได้มาซึ่งสิ่งที่คุณต้องการก็คือการสร้างชีวิตให้คู่ควรกับการได้รับมันเพราะถ้าคุณไม่คู่ควรกับมันคุณก็จะสูญเสียมันไปอย่างรวดเร็วเมื่อคุณตั้งใจสร้างตัวเองจนได้รับสิ่งที่คู่ควรคุณก็จะไม่มีทางสูญเสียสิ่งนั้นไปง่ายๆเพราะมันคือสิ่งที่คุณเป็นไม่ใช่สิ่งที่คุณได้มาโดยบังเอิญถ้าคุณอยากร่ำรวยคุณก็ต้องหมั่นสะกดจิตตัวเองว่าคุณเป็นคนสู้งานไม่ท้อถอยถ้าคุณอยากมีชีวิตคู่ที่ยอดเยี่ยมคุณต้องหมั่นจินตนาการว่าตัวเองเป็นคนดีมีคุณภาพพร้อมกันนั้นก็พยายามสร้างคุณค่าให้กับตัวเองอยู่เสมอเชื่อเถอะว่าเงินทองและคู่ครองที่คุณปรารถนาจะมาปรากฏให้คุณเห็นตรงหน้าในไม่ช้าอย่างแน่นอนจักรวาลนี้ถูกออกแบบมาอย่างดีและเหมาะสมแล้วการได้อะไรมาด้วยความพยายามด้วยความตั้งใจและด้วยหยาดเหงื่อแรงกายของตัวเอง
คือรางวัลแห่งความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะมันจะนำมาซึ่งสิ่งที่ไม่มีวันถูกขโมยและไม่มีวันที่จะหายไปไหนซึ่งนั่นก็คือตัวตนใหม่ที่คุณได้มาจากประสบการณ์และการเติบโตนั่นเองดังนั้นหากต้องการสวดมนต์ขอพรอย่าขอแค่ให้ตัวเองได้รับในสิ่งที่ต้องการแต่จงขอให้ตัวเองมีชีวิตและจิตใจอันยิ่งใหญ่คู่ควรแก่การได้รับในสิ่งที่ต้องการคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนจะมีความสุขจากการเห็นความสำเร็จ2 ครั้งครั้งแรกคือเห็นตอนเห็นด้วยจิตครั้งที่2คือเห็นด้วยตาหลายคนอาจสงสัยว่าคนที่มีจินตนาการเหมือนกันอยากมีความสุขและประสบความสำเร็จเหมือนกันแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีความสุขและประสบความสำเร็จได้สำหรับคนที่ยังไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการนั้นผู้เขียนบอกว่าลองถามตัวเองดูว่าความฝันและจินตนาการของคุณนั้นชัดเจนพอหรือยังหากความฝันของคุณชัดพอคุณจะไม่ต้องง้อนาฬิกาปลุกเพื่อลุกขึ้นมาสร้างมันให้เป็นจริงหากความฝันของคุณชัดพอคุณจะไม่ต้องรอให้คนอื่นเอาเงินมาล่อหรือเอาไฟมาลนก้นให้ทำงานหากความฝันของคุณชัดพอคุณจะไม่ท้อไม่ถอยและไม่ปล่อยให้คำปฏิเสธมาหยุดคุณอยู่ณจุดที่ต่ำกว่าความต้องการของคุณหากความฝันของคุณชัดพอคุณจะไม่ต้องบนบานเพื่อร้องขออะไรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือธรรมชาติเพราะจิตของมนุษย์ทุกคนเป็นสิ่งที่ทรงพลังมากที่สุดมันจะค่อยๆสร้างสรรค์ความปรารถนาของคุณให้เป็นจริงขึ้นมาเองลองถามตัวเองดูอีกครั้งว่าความฝันของคุณชัดพอหรือยังสมองเป็นอวัยวะเดียวในร่างกายที่ยิ่งถูกใช้มากเท่าไหร่ยิ่งเสื่อมช้าลงเท่านั้นถ้าคุณอยากชะลอไว้ให้กับสมองของคุณต้องศึกษาหาความรู้อยู่เสมอจากนั้นคุณต้องใช้ความรู้ที่คุณมีวิธีการใช้ความรู้ที่ดีที่สุดในโลกนี้คือการให้ความรู้กับผู้อื่นเหมือนที่ผู้เขียนกำลังให้ความรู้พวกเราผ่านหนังสือเล่มนี้ผู้เขียนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลในหนังสือเล่มนี้จะถูกนำไปใช้สร้างสมองที่สวยงามเพื่อทุกคนจะได้นำสมองนั้นไปสร้างสังคมที่งดงามต่อไปอย่าเอาความรู้ที่มีไปใช้กดขี่ข่มเหงแย่งชิงหรือเอาเปรียบคนอื่นโลกของเราจะงดงามและอบอุ่นยิ่งขึ้นหากเราช่วยกันสร้างสมองและสังคมที่ดีด้วยการให้และการแบ่งปันสิ่งดีๆที่ตัวเองมีให้กับคนอื่นความสวยงามที่สุดอย่างหนึ่งของการเป็นมนุษย์คือความจริงที่ว่าการเติมความสุขให้กับคนอื่นมักจะทำให้เราเต็มเสียเองขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้กำตามสมองขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรักและถ้ารักในการพัฒนาตัวเองกดติดตามเลยครับ